ค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะวันนี้เอาเมนูรักสุขภาพมาฝากกันอีกแล้วนั่นก็คือเมนูไข่ยู่ยี่คลีนนะคะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำไข่ยู่ยี่คลีนนะคะฉบับแบบง่ายๆนะคะเอาโปรตีนที่ดีก็คืออกไก่เข้าร่างกายรวมถึงนะคะในส่วนของน้ำมันดีค่ะก็คือน้ำมันมะกอกเข้าร่างกายค่ะก่อนไปดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribeค่ะขั้นตอนแรกก็ไม่ยากค่ะเราจะเตรียมไข่นะคะจำนวน2 ฟองหรือ3 ฟองก็ได้แล้วแต่เราต้องการนะคะไข่ยุ่ยยี่เป็นอะไรที่ทำง่ายมากนะโดยส่วนตัวคิดว่าอย่างนั้นนะคะแต่ไม่ต้องตีไข่นะคะใส่ไว้อย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปรวนไก่สับกันก่อนนะคะเพื่อที่จะเป็นไก่สับนะคะอกไก่นะคะน้ำปลาพริกเราก็จะใช้น้ำปลาโลโซเดียมกันนะคะแล้วก็รวมถึงนะคะเห็นไหมไข่ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เดี๋ยวเราไปเตรียมกันค่ะในส่วนของไก่สับค่ะตั้งน้ำเปล่าไว้เนาะเดี๋ยวเราเอาไก่นะคะที่ปั่นไว้แล้วนะคะที่เป็นอกไก่นะคะเอามารวนค่ะเราจะรวนไก่ทิ้งไว้ก่อนนะคะเพื่อที่จะเอาไปโรยหน้านะคะเวลาเราทำไข่ยุ่ยกันค่ะเดี๋ยวเรารวนเสร็จแล้วนะคะเราไปเตรียมในส่วนของไข่ยุ่ยกันค่ะทีนี้นะคะเราใช้น้ำมันมะกอกนะคะประมาณ1 ช้อนชาพอนะ1 ช้อนโต๊ะก็ได้นะกิ้งให้ทั่วในลักษณะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอาไข่ลงกันนะคะรอให้ไฟร้อนก่อนนิดนึงนะคะต้องให้ร้อนนะกระทะเทฟลอนจะดีกว่ากระทะธรรมดาตรงที่ว่ารูปร่างมันจะสวยงามแล้วก็ที่สำคัญนะคะประหยัดก็เรียกอะไรนะมันจะไม่อมน้ำมันเท่าไหร่นะเดี๋ยวเรานะคะกลิ้งแค่นี้เพราะเรากินกันใช่ไหมแล้วเดี๋ยวเราจะเอาน้ำมันออกค่ะน้ำมันออกมาลักษณะนี้แล้วก็รอกระทะร้อนนะคะพอกระทะเริ่มร้อนนะคะเราจะใส่ไข่ลงไปค่ะทีนี้นะคะขั้นตอนนี้จะสำคัญมากนะคะรีบขยี้ไข่รอให้ขอบมันสุกนะคะมันจะสุกเร็วนะกระทะเทฟลอนนะคะเพื่อนๆจะเห็นได้นะคะความสุกอยู่ที่เราอยากได้นะคะหลังจากนั้นนะคะให้เอานะคะไก่สับที่เรารวนไว้มาโรยนะคะเดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะปิดไฟนะคะพร้อมจัดจานเสิร์ฟนะคะค่ะเราจะได้ลักษณะอย่างนี้ค่ะเราจะได้ลักษณะอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจัดจานโดยที่เราจะเสิร์ฟคู่กับข้าวกล้องนะคะวางไว้อย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวเอาไข่ยุ่ยยี่มาจัดการกันค่ะและเดี๋ยวเราจะเอาน้ำปลาพริกใส่นะคะหรือเพื่อนๆจะเอามาใส่ทีหลังก็ได้เราจะโปรดด้วยนะคะไข่ยุ่ยยี่ค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำปลาพริกกันนะคะเพื่อที่จะเป็นไข่ยุ่ยยี่คลีนกันนะคะค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่พริกน้ำปลากันนะคะเสิร์ฟไปเลยนะคะคู่กับไข่ยุ่ยยี่นะคะรับรองนะคะเพื่อนๆได้กินอะไรที่อร่อยมากแถมคลีนด้วยนะคะค่ะเป็นไงบ้างคะสำหรับไข่ยุ่ยยี่คลีนนะคะแบบง่ายๆกันเลยนะคะได้คุณค่าจากอกไก่เต็มๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานรักสุขภาพขอลาไปก่อนค่ะถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยค่ะและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์นะคะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ